สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูป้อมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆฝึกอ่าน A ถึง Z และคำศัพท์เพื่อนสัตว์น่ารักเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ A ants มด B bee ผึ้ง C cat แมว D duck เป็ด E elephant ช้าง F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H horse ม้า I insect แมลง J jellyfish แมงกระพรุน K kangaroo สิงโจ้ L lion สิงโต M monkey ลิง N nut หอยมุก O owl นกฮูก P panda แพนด้า Q queen bee นางพญาผึ้ง R rabbit กระต่าย S snake งู T turtle เต่า U unicorn ม้ายูนิคอร์น V vulture นกอีแร้ง W whale ปลาวาฬ X x-ray fish ปลาพริสเทลล่า Y yak จามรี Z zebra ม้าลาย